สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้เรามาดูเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดิน A-10C Thunderbolt 2 หรือนักฆ่ารถถังที่มีชื่อเล่นว่าเจ้าหมูป่ากันค่ะในช่วงสงครามเวียดนามกองทัพอเมริการู้สึกว่าจำเป็นจะต้องมีเครื่องบินรบที่สามารถบินใกล้พื้นให้ได้มากที่สุดและโจมตีด้วยความเร็วต่ำเพราะเนื่องจากป่าทึบทำให้ยากต่อการระบุเป้าหมายของศัตรูและเป็นเพราะว่าเครื่องบินขับไล่ที่มีอยู่นั้นเร็วเกินไปที่จะโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำและการป้องกันต่ำทำให้ยากต่อการสนับสนุนกองกำลังพื้นราบในระยะความสูงที่ต่ำได้แผนพัฒนาเครื่องบินใหม่เพื่อภารกิจโจมตีเพื่อสนับสนุนการรบของทหารราบที่เรียกว่าการโจมตีทางอากาศสนับสนุนภาคพื้นดินระยะประชิดนี้เริ่มต้นขึ้นในปี 1967 ภายใต้ชื่อ AX Project และ 3 ปีต่อมาในปี 1970 เมื่อมีการเพิ่มข้อกำหนดใหม่เพื่อตอบโต้กองกำลังติดอาวุธของสหภาพโซเวียตในที่สุดมี 6 บริษัทได้เข้าร่วมในการพัฒนาโครงการ AX มีข้อกำหนดหลัก 6 ประการดังต่อไปนี้1. การตอบสนองนักบินจะต้องสามารถระบุเป้าหมายศัตรูได้ด้วยสายตาและต้องสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วโดยที่สามารถบินได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 2. พลังการทำลายล้างต้องสามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในวงกว้างและต้องสามารถลดความเสียหายต่อการยิงกันเองให้เหลือน้อยที่สุด 3. อัตราการอยู่รอดควรจะอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์และกลับสู่ฐานได้อย่างปลอดภัย4. การซ่อมบำรุงรักษาง่ายควรลดเวลาในการซ่อมและบำรุงรักษาให้ได้น้อยที่สุด 5. ข้อกำหนดของข้อมูลจำเพาะความเร็วสูงสุด740กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีการใช้ปืนใหญ่อัตโนมัติ30 มม. ระยะบินขึ้น 1.2 กิโลเมตรรัศมีทำการรบ460กิโลเมตรน้ำหนักสำหรับติดตั้งอาวุธภายนอก 7.3 ตัน 6. ต้นทุนราคาของการพัฒนาและการแนะนำเครื่องบินควรต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยไม่เกิน 1.4 ล้านดอลลาร์ต่อลำโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายการที่ต้นทุนต่ำประการที่ 6 มีจุดประสงค์เพื่อเป็นแรงชักจูงให้ผ่านสภาคองเกรสได้ง่ายเพราะฝ่ายนิติบัญญัติส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าทำไมเครื่องบินที่มีความเร็วเหนือเสียงที่มีเทคโนโลยีสูงจึงไม่สามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีภาคพื้นดินในขณะที่บินต่ำได้และกองทัพอากาศสหรัฐยังตั้งคำถามถึงความจำเป็นที่กองทัพอากาศสหรัฐจะต้องแนะนำเครื่องบินแยกต่างหากสำหรับภารกิจเดียวนั่นก็คือภารกิจโจมตีทางอากาศสนับสนุนภาคพื้นดินระยะประชิดดังนั้นกองทัพอากาศสหรัฐจึงตัดสินใจลดงบประมาณให้มากที่สุดและรวมรายการต้นทุนต่ำไว้ด้วยเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศระหว่าง 6 บริษัท YA9A นำเสนอโดย Northrop และ YA10A ที่นำเสนอโดย Fairchild ได้รับการคัดเลือกหลังจากการทดสอบ 2 ปีในที่สุดโมเดล YA10A ของ Fairchild ก็ได้รับเลือกเที่ยวบินแรกดำเนินการในปี 1972 และจากนั้นทดสอบการบินโดยกองทัพอากาศสหรัฐจนถึงปี 1976 และประจำการจริงในเดือนตุลาคม 1977 เหตุผลที่เลือกรุ่น YA10A ของ Fairchild เป็นเพราะตำแหน่งของปีกนั้นสูงจึงง่ายต่อการติดตั้งและถอดอาวุธยุทโธปกรณ์และราคาถูกกว่า YA9A ถึง 25%และเครื่องบินรบใหม่นี้ได้รับการตั้งชื่อว่า A10A Thunderbolt 2 หลังจากที่ P47 Thunderbolt ได้มีบทบาทในสงครามโลกครั้งที่ 2 และในปี 1977 ในการทดสอบประเมินอาวุธที่เรียกว่า JAWS Joint Attack Weapon System A10 และเฮลิคอปเตอร์โจมตีก็ได้เข้าร่วมในการทดสอบการโจมตีในการทดสอบนี้ A10 แสดงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมในฐานะอาวุธโจมตีต่อต้านรถถังโดยแสดงอัตราการทำลายรถถังที่สูงกว่าเครื่องบินโจมตีทั่วไป 3-4 เท่าต่อมาเรามาดูการออกแบบของ A10 กันค่ะสิ่งที่โดดเด่นที่สุดเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของ A10 ซึ่งไม่เหมือนกับเครื่องบินแบบอื่นก็คือเครื่องยนต์ติดตั้งอยู่ด้านบนและช่องระหว่างเครื่องยนต์ทั้งสองนั้นค่อนข้างกว้างเหตุผลที่ติดตั้งเครื่องยนต์ที่ด้านบนเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้าสู่เครื่องยนต์เพื่อให้สามารถบินขึ้นและลงจอดในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากขรุขระได้สาเหตุที่ระยะห่างระหว่างเครื่องยนต์ที่กว้างเพราะว่าการเพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอดคือเมื่อเครื่องยนต์หนึ่งถูกโจมตีโดยการโจมตีของศัตรูเพื่อไม่ให้เครื่องยนต์อีกเครื่องได้รับผลกระทบจากการระเบิดจึงติดตั้งเครื่องยนต์ให้มีช่องระหว่างเครื่องยนต์ที่กว้างและเมื่อพิจารณาถึงความเสียหายของเครื่องบินขับไล่ส่วนใหญ่เกิดจากการระเบิดของถังน้ำมันเชื้อเพลิงดังนั้นถังน้ำมันเชื้อเพลิงจึงทำจากวัสดุพิเศษเพื่อป้องกันการระเบิด
ในกรณีเกิดเพลิงไหม้จะตัดน้ำมันเชื้อเพลิงและดับไฟด้วยอุปกรณ์ดับเพลิงที่ติดตั้งอยู่คุณลักษณะการออกแบบอีกประการหนึ่งของ A10 คือปีกที่ตรงและกว้างไม่เหมือนกับเครื่องบินแบบอื่นๆในขณะที่ลดต้นทุนทำให้การออกแบบโครงสร้างที่เรียบง่ายจึงสามารถบรรทุกอาวุธยุทโธปกรณ์ที่บริเวณปีกได้มากกว่าเครื่องบินแบบอื่นๆและสามารถบินร่อนได้ในระยะไกลแม้ว่าเครื่องยนต์ทั้งสองจะดับเนื่องจากปีกรับแรงยกของอากาศมากขึ้นจึงแสดงความคล่องตัวได้ดีเยี่ยมในระดับความสูงที่ต่ำนอกจากนี้ A10 ยังมีห้องนักบินที่ทำจากไทเทเนียมเพื่อเพิ่มอัตราการอยู่รอดของนักบินและได้รับการออกแบบให้ทนต่อการโจมตีจากการยิงปืนใหญ่ 23 และ 57 มม. ซึ่งเป็นปืนใหญ่ของสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็นน้ำหนักของระบบป้องกันที่ใช้ในห้องนักบินของ A10 คิดเป็น 47% ของน้ำหนักรวมของระบบป้องกันที่ใช้ซึ่งบ่งชี้ได้ว่าเป็นเครื่องบินที่ให้ความสำคัญกับความอยู่รอดสูงมาดูอาวุธยุทโธปกรณ์ของ A10 กันค่ะอาวุธพื้นฐานของ A10 คือปืนใหญ่อัตโนมัติแบบ Gatling ซึ่งให้เสียงที่เฉพาะเมื่อดูตำแหน่งที่ติดตั้งปืนใหญ่ซึ่งอยู่ตรงกลางด้านหน้าของเครื่องบินจะเห็นว่าแตกต่างจากเครื่องบินแบบอื่นๆนี่เป็นเพราะแรงสะท้อนกลับที่มากของปืนใหญ่อัตโนมัติ GAU-8A Adventure 30 มม. ที่ติดตั้งแรงสะท้อนกลับที่มากขนาดนี้ปืนใหญ่จึงถูกติดตั้งไว้ที่กึ่งกลางด้านหน้าของเครื่องบินด้วยเหตุนี้เนื่องจากล้อลงจอดด้านหน้าที่ใกล้กับปืนใหญ่หลักของ A10 ทำให้ล้อยื่นไปทางด้านขวาและปืนยื่นไปทางด้านซ้ายปืนใหญ่ GAU-8A สามารถยิงได้ประมาณ 35-70 นัดต่อวินาทีและมีความแม่นยำสูง80% ของกระสุนที่ยิงไปยังเป้าหมายขนาด 6 เมตรจากระยะทาง 1.2 กิโลเมตรและเนื่องจากมันสามารถยิงไปยังแต่ละเป้าหมายในเวลา 2 วินาทีจึงทำให้เป็นการยิงกระสุนประมาณ 140 นัดต่อเป้าหมายกระสุนยูเรเนียมด้อย PGU-14 ใช้สำหรับเป้าหมายเช่นรถถังและกระสุนมาตรฐาน PGU-13 ใช้สำหรับเป้าหมายทั่วไปนอกจากนี้ A10 ยังสามารถบรรทุกระเบิดขีปนาวุธและจรวดได้มากถึง 7.26 ตันมีสถานีติดตั้งอาวุธ 11 จุดเมื่อพิจารณาถึงน้ำหนักอาวุธของเครื่องบินทิ้งระเบิด B-17 ที่ใช้งานในสงครามโลกครั้งที่ 2ซึ่งมีอยู่ประมาณ 7.9 ตันคุณจะเห็นว่ามันเป็นจำนวนมหาศาลสำหรับเครื่องบินอย่างไรก็ตามจนกระทั่งก่อนเกิดสงครามอ่าวผลงานของ A10 ที่ดูสมบูรณ์แบบในกองทัพอากาศสหรัฐเริ่มค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆและมีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะปลดประจำการเนื่องจากความเร็วที่ช้าและความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินของเครื่องบินขับไล่ F-16 นั้นแข็งแกร่งขึ้นเมื่อมีการส่ง A10 จำนวน 194 ลำเข้าสู่สงครามอ่าวซึ่งปะทุขึ้นในปี 1991 มีจำนวนเที่ยวบินถึง 8,755 ครั้งคิดเป็น 16.5% ของจำนวนเที่ยวบินทางอากาศของกองกำลังรวมผสมนานาชาติมีการทำลายรถถัง 987 คันยานเกราะ 500 คันรถบรรทุก 1,106 คันสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหาร 112 แห่งและอื่นๆมาแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในกรณีของรถถัง 25% ของรถถังทั้งหมดที่ถูกทำลายโดยกองกำลังรวมผสมนานาชาติถูกทำลายโดย A10 ดังนั้น A10 จึงแสดงสถานะอย่างชัดเจนว่าเป็นนักฆ่ารถถังในสงครามอ่าวนอกจากนี้ A10 ทั้งหมด 6 ลำถูกยิงโดยปืนต่อต้านอากาศยานของอิรักและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแมนแพสระหว่างเที่ยวบินทั้งหมด 8,755 ครั้งและ A10 จำนวน 15 ลำถูกโจมตีแต่สามารถกลับฐานได้อย่างปลอดภัยหนึ่งในนั้นถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่อัตโนมัติมากถึง 327 ครั้งและยังสามารถกลับมาอย่างปลอดภัยโดยที่ปีกครึ่งหนึ่งได้รับความเสียหายหลังจากที่แสดงความสำเร็จอย่างน่าประทับใจในสงครามอ่าวกองทัพสหรัฐเริ่มอัปเกรด A10 อย่างแรกคือติดตั้ง Lightning II และ Snapper Pod เพื่อกำหนดเป้าหมายเพิ่มเติมที่สามารถช่วยการโจมตีได้อย่างแม่นยำขึ้นและนำวิถีเช่นเจดัมที่นำวิถีด้วย GPSนอกจากนี้แผงหน้าปัดถูกแทนที่ด้วยแผงหน้าปัดดิจิตอลที่ใช้ใน F16 แนะนำ Hot Touch ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่รวมปุ่มการทำงานหลักของเครื่องบินเข้ากับจอยสติ๊กและระบบ Data Link ภายในปี 2011 จะมีการอัปเกรด A10 มากกว่า 280 ลำ A10 ที่ปรับปรุงใหม่นี้ก็คือการออกแบบของรุ่น A10C อย่างไรก็ตามด้วยการเปิดตัวเครื่องบินขับไล่ F-35 ปัญหาการปลดประจำการก่อนกำหนดก็ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง
มีการตัดสินใจว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะแทน A10 ด้วย F35 เนื่องจากต้นทุนการดำเนินงานต่ำและการบำรุงรักษาง่ายเมื่อเทียบกับ F35 และตัดสินใจใช้ A10 จนถึงปี 2040 โดยมีการปรับเปลี่ยนปีกหลักเพิ่มเติมอย่างไรก็ตาม A10 ที่ดูสมบูรณ์แบบก็มีข้อบกพร่องเช่นกันข้อเสียคือคุณไม่สามารถใช้ความสามารถของ A10 ได้อย่างเต็มที่หากคุณไม่สามารถรักษาความเหนือกว่าทางอากาศได้อย่างสมบูรณ์กล่าวอีกในหนึ่งคือประเทศเดียวที่สามารถใช้ A10 ได้คือสหรัฐอเมริกาซึ่งนั่นเป็นข้อเสียวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดิน A10 ที่เรียกว่า Tank Killer กันแล้วค่ะขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นผู้สนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องสามารถดำเนินต่อไปได้โดยการโอนผ่านทางเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการโอนการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ